วัสดีครับเพื่อนๆวันนี้ผมพามาเอาหมิ่มเด้อหางใหญ่แห้งครับหมิ่มถือฝนโอ้โหมันสิดุบ่เซฟตี้อย่างดีเลยครับนี่ต้องบอกใหญ่เลยครับเต็มหัวน้ำหวานนี่บ่โอ้ยหวานใหญ่แห้งครับใหญ่เลยห้อยหางเก่ามันอยู่นี่ครับมันหมิ่มเก่าอยู่หางเก่าสิมันห่างแล้วอันนี้ใหญ่แห้งคุณหวานใหญ่ก็ขวดเบียร์อีกครับแห้งแห้งสุดยอดเลยครับสุดยอดความใหญ่เห็นบ่พี่น้องใหญ่แห้งครับน้ำหวานนักตึงเลยพี่น้องใหญ่แห้งเอาแล้วเต็มหัวเลยดุอีกนิดไปดุ
ดูอีหลีหิมหายอีหลีครับหายแห้งหายแท้เนี่ยเขาว่ามิ่มถือฝนหายอีหลีครับหายทำไมฝนถือฝ่าห้องว่าหายอีหลีถือไปเดี๋ยวร้อยเมตรครับขนาดใส่เซฟตี้มาดินใส่ตุ๊บตับเลยมันบ่ยอมทิ้งห้างนะครับมันหวงตัดกับบ่ยอมออกเลยตัดบ่ยอมออกเลยหวงน้ำหวานหวานแห้งโอ้แห้งเล่นเราซะแล้วมันย่อมหนีเลยย่อมหนีเลยต่อครับพี่น้องเห็นปะต่อห้างไงเติบอยู่ต่อหัวเสือไปกันโดนไปหลายเมเลยดีนะที่เอาหมวกมาเรียบร้อยเลยยังไงดิมันหวานหมดเลยครับทุเรถาดมากเป๊ะ
ยังไงให้พี่น้องถึงหลายเมตรเลยแม่มันบินมาตัดหนามันเปียกแม่มันบินตู้แถวนี้ต่อน้ำก็บ่เห็นวันนี้เอาบันไดมานำครับหาพ่อห้างสูงๆก็ได้ขึ้นเอาเนี่ยบินแม่มันบินผ่านไปตรงอื่นก็ยืนอยู่นี่แม่มันบินผ่านไปวู้วู้มันอยู่กอไผ่นี่กับบุ้มี่โอ้ยน้ำโอ้ใหญ่แห้งโอ้น้ำหายังปกจังหน่อยก่อนแดดร้อนไปเดินทางต่อครับคันยิ้มต้อยดอกคันเอาปลาเอาปลาเอาฟาง
นี่ครับนี่มันยังบ่ค่อยมีเพิ่งใหญ่บ่ค่อยมีหายากเขาเผาปลาไปแดดร้อนแห้งครับแดดร้อนได้ร้อนกล้องกับสั้นๆเนี่ยขออภัยท่านผู้ชมด้วยครับเด้อทางมีแต่หินกระโดดดึงอยู่หรอกดึงข้างก็เป็นหลุมเป็นบ่อว้าหมดแล้วเบิ่งก่อนเขาเอาไปยังเบิ่งก่อนพี่น้องเขาเอาไปยังเห็นไว้ถึงหลายมือแล้วมีทั้งพ่นอยู่บนพูนไปเบิ่งเอาไปยังเนาะยังเห็นแมนบินออกมาหันอยู่บินปิ้วไปผ่านมาซีริบนั่นยังอยู่
ยังอยู่พี่น้องเห็นปะยังอยู่อยู่ข้างต้นผักหวานครับผักหวานกำลังแตกยอดอันนี้ก็ต้องกันไว้ก่อนครับเสร็จเรียบร้อยอยู่นี่เหลือบมันเป็นหนามหนามโอ้หนามน้ำลายมองอยู่กับต้นน้ำต้นไปอยู่กับน้ำกันครับโอ้น้ำโอ้ไม่อยู่ไหมเห็นมึงที่หามือนี่ไม่ครับนี่ที่มือหามือน้อยนิ่มน้อย
โอเคงามอยู่ครับงามอยู่สิได้ไปต่ออีกครับ2 ลังแล้วต่อไปได้บ่โยกเยกโยกเยกเด้อพี่น้องทันวิดีโอตัดก่อนก็ขอให้เด้อพี่น้องยังเป็นจังไดโทรศัพท์เครื่องนี้ผมก็บ่เข้าใจครับบ่เก่งทั้งการเฮ็ดวิดีโอเที่ยถ่ายไปก็หายไปซื่อถ่ายวิดีโอหลายแห่งแต่ถ้ามันถ่ายไปแล้วมันเที่ยผมก็บ่อยากเอาลงครับความภาพมันขาดที่หายตัดต่อกับบ่เป็นครับใส่โทรศัพท์อย่างเดียวมันกดหยุดภาพไปเข้าเดี๋ยวดับถ่ายมาอีกโอ้เที่ยกันเลยถ่ายยาวจักหน่อยหอดละครับก็ไฟนี่แหละขอให้แอบจักหน่อยหารถเพิ่นมาโอ้ยเล็กในยังนะครับเล็กในคาอยู่เลยนี่เล็กในครับคาอยู่เล่นหลายตัวอยู่ครับเล่มแหลมกินน้ำสักหน่อยน้ำต้องเอาบันไดไปน้ำครับอยู่ปลอดภัยขอภัยออกไปนั่งนอนเนาะเอาเรื่อง
อ้ยังอึ๊บยังอยู่มันยังเติบอยู่อุ้ยพี่น้องเห็นมั้ยกลางจออยู่กลางจอนะครับยังเติบอยู่
ลึกแห้งน้องเลยเห็นบ่กล่องน้ำพร้อมโอ้พี่น้องอยากแห้งบ่อยากแห้งพี่น้องเลยน้ำเจ้าเลย ไม่เห็นตัดเนี่ยเลยนี่ถึงมือเลยตอกใส่มือเลยพี่น้องเปิดแขนเสือพร้อม
อย่างนี้อันเนี้ยเอาไหมเลยเต็มมือเลยพี่น้องเต็มมือเลยอย่าคิดหายเลยอู้ยดันมา
คนหมันเด่นจนมือชาไปเลยพี่น้องหวานแตกไปหน่อยนึงตามมาอีกหวานแตกพี่น้องตัวนี้พร้อมกับระบมมือระบมเบิดเขาหดเช่นเสือโหดแท้เอาอีกแล้ว